จะทำกิจกรรมลายทีมใบไม้ กับเลขาคณิตไปกันเลย วัสดุอุปกรณ์ 1. ใบไม้ชนิดต่างๆ 2. กระดาษขาว 3. สีเทียนหรือสีน้ำ 4. กรรไกร 5. ไม้บรรทัด